ดี้เมืองมรดกโลกของประเทศศรีลังกาเป็นที่ตั้งของดาราดามันลิกาวะหรือพระเขี้ยวแก้วที่ซึ่งประดิษฐานพระทันตธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองที่ถือเป็นสมบัติอันล้ำค่าของชาวพุทธทั่วโลกในทุกๆวันจะมีชาวพุทธศรีลังกาและผู้แสวงบุญจากนานาประเทศหลั่งไหลมาอย่างที่นี่เพื่อกราบสักการะพระเขี้ยวแก้วเพื่อความเป็นสิริมงคลณที่แห่งนี้ยังคงรักษาประเพณีและวัฒนธรรมทางพระพุทธศาสนาเอาไว้ได้อย่างงดงามจนอาจกล่าวได้ว่าแคนดี้คือเมืองศักดิ์สิทธิ์สำหรับพุทธศาสนิกชนทั้งในศรีลังกาและทั่วโลกพิธีสถาปนาอุโบสถกลางน้ำพิธีมอบตำแหน่งพุทธศาสนคลีติสีวิสาขาแด่ตัวแทนวัดพระธรรมกายณวัดศรีสันลวนาโพธิวิหารเมืองพอโกล่าแคนดี้ประเทศศรีลังกาวันจันทร์ที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2562 ณ ดินแดนแห่งอารยธรรมทางพระพุทธศาสนานี้ยังคงมนต์ขลังและอบอวลด้วยกลิ่นอายทางวัฒนธรรมอย่างเหนียวแน่นด้วยการส่งเสริมและจัดกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาอย่างต่อเนื่องโดยเมื่อวันที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2562 คณะสงฆ์ศรีลังกา เนปาล ไทย เมียนมาและบังกลาเทศกว่า 300 รูปพร้อมในขบวนกลองประเพณีกลองมังคละที่สร้างความเบิกบานใจให้แก่ประชาชนและอาคันตุกะจากนานาชาติแสดงออกถึงพลังศรัทธาอันเหนียวแน่นต่อพระพุทธศาสนามุ่งหน้าไปยังวัดศรีสันลวนาโพธิวิหารเข้าสู่พื้นแผ่นดินอันศักดิ์สิทธิ์สถานที่สถาปนาอุโบสถกลางน้ำพิธีกรรมในครั้งนี้จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ศักดิ์สิทธิ์และงดงามโดยได้รับความเมตตาอย่างสูงสุดจากสมเด็จพระสังฆราชศรีนิกายแห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกาซึ่งนับเป็นเกียรติประวัติและความภาคภูมิใจของชาวพุทธเป็นอย่างยิ่งที่สมเด็จพระสังฆราชศรีนิกายแห่งศรีลังกาให้ความเมตตามาเป็นหลักเป็นประธานและเป็นเนื้อนาบุญอันเลิศให้แก่พุทธศาสนิกชนชาวศรีลังกาและนานาชาติพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์เริ่มขึ้นเมื่อผู้แทนวัดพระธรรมกายประเทศไทยกัลยาณมิตรละลิพัฒน์เจนจบดูงดงามสง่าภายใต้ชุดมหาลดาปราสาทที่จำลองมาจากเครื่องประดับอันทรงค่าของมหาอุบาสิกาวิสาขาได้ก้าวเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีเป็นตัวแทนประกอบพิธีเปิดป้ายศิลาจารึกพระครูบาชัยบูรณ์ธรรมชโยผู้ร่วมสร้างอุโบสถกลางน้ำท่ามกลางเสียงสวดเจริญพระพุทธมนต์จากนั้นได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อบดันตะทูติวาระเจ้าอาวาสวัดฉุยจีนใต้มาจี้เมืองมันดาเลย์ประเทศเมียนมาร่วมพรมน้ำพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล ในท่ามกลางความปราบปลื้มยินดีพระยาติราวานะศิลานันทเถระเจ้าอาวาสวัดศรีสันลวนาโพธิวิหารได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานซึ่งเป็นไปเพื่อการยอยกพระพุทธศาสนาให้งดงามและสูงส่งให้เป็นที่ประจักษ์สู่สายตานานาอารยประเทศโดยมีสมเด็จพระสังฆราชศรีนิกายแห่งศรีลังกาอันได้แก่สยามนิกายฝ่ายอัสสิกิริยาฝ่ายโคเทอมราปุระนิกายและรามัญญนิกายพร้อมคณะพระมหาเถระจากนานาชาติ
รวมใจพุทธบริษัทสี่ให้แน่นแฟ้นในพระพุทธศาสนาบุญพิธีครั้งนี้เป็นบุญประวัติศาสตร์ที่รวมใจพุทธบริษัททุกภาคส่วนให้เป็นหนึ่งเดียวกันโดยพระท่านคารูจายาสุริยาประธานรัฐสภาแห่งศรีลังกาท่านจามินีจายาวิครามาพีเรรารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพุทธศาสนาแห่งศรีลังกาและท่านเกเซราเซนานายาเกผู้ว่าการเมืองแคนดี้ให้เกียรติอย่างสูงสุดต่อพิธีกรรมเป็นภาพที่แสดงให้เห็นถึงพลังความสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของชาวพุทธที่พร้อมใจก้าวเข้ามามีส่วนร่วมในการส่งเสริมกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองในช่วงเวลาอันเป็นอุดมมงคลนี้พุทธบริษัทสี่ได้พร้อมใจปฏิบัติธรรมเจริญสมาธิภาวนากลั่นดวงใจให้ใสสว่างถวายเป็นพุทธบูชาแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและเพื่อการเตรียมภาชนะใจให้พร้อมต่อการรองรับบุญในมหากุศลครั้งยิ่งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นจากนั้นตัวแทนจากวัดพระธรรมกายประเทศไทยและตัวแทนผู้มีบุญชาวเมียนมาได้เป็นประธานนำพุทธศาสนิกชนชาวศรีลังกาและนานาชาติกล่าวคำถวายอุโบสถเป็นภาษาบาลีและภาษาเมียนมาตามด้วยพิธีกล่าวคำถวายสังฆทานโดยผู้แทนจากวัดพระธรรมกายประเทศไทยทุกช่วงเวลาดำเนินไปด้วยความปลาบปลื้มที่ได้มีส่วนสำคัญในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาในศรีลังกาtoday and they donated so much money to development of the Theravada Buddhism and the same time the peace in the world. So I think this is from our part, we are not only as Kandyan but as Sri Lankans, we think that this is a great event. This what you have started today will be a very good endeavor in the near future. People are thirsty. The developed countries need that. So we have to work together and develop Buddhism to the message to give to the world. And because it is a great occasion, the Thailand and Myanmar for peace, prosperity and Buddhism. So these donations, our Lord Buddha taught us what help the people. So our culture, our tradition in Sri Lanka based on the religion of Buddhism. So it is when a person comes and say, I am very happy to have been able to participate in today's enthusiasm shown by the Buddhist delegation from Myanmar on the part of your delegation has impressed us quite a lot. I have always maintained that our two countries should work together for the propagation of Theravada Buddhism. And Buddhism has become more or less more than a religion. It is a philosophy. So therefore, very eminent scientists have said that Buddhism will be the philosophy that will be sold by the world population. And I think I always feel that this type of cultural exchanges bring the two countries together because we have so much of affection to your country. On behalf of the government of Sri Lanka, I would like to take this opportunity to convey our appreciation and grateful thanks to the chief priest of Dhamma Ayaga temple because I am sure this type of donation would bring us together. We are warmly welcome all of you, and I want to say the Thailand people and Sri Lankans, we have a very good relationship. This time it's strongly have to good opportunities to Sri Lanka to develop our country and develop the Buddhism and we warmly thank you for all the Thailand people. Thank you very much.
ความงดงามในพระพุทธศาสนาปรากฏสร้างความอิ่มเอมใจ เมื่อขบวนอัญเชิญผ้าไตรของนางวิสาขาพร้อมด้วยคณะผู้มีบุญผู้ร่วมสถาปนาอุโบสถกลางน้ำเคลื่อนเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ความงดงามของชุดมหาลดาปราสาทได้ถูกจำลองขึ้นอย่างปราณีตงดงามด้วยพุทธศิลป์อันเลิศน้อมนำใจให้ผู้พบเห็นได้หวนรำลึกถึงการสั่งสมบุญอย่างยิ่งยวดซึ่งนางวิสาขาคือมหาอุบาสิกาผู้เลิศในการอุปถัมภ์บำรุงพระพุทธศาสนาการจำลองเรื่องราวจากครั้งพุทธกาลมาสู่ยุคปัจจุบันก็เพื่อให้พุทธศาสนิกชนทั่วโลกได้เห็นถึงคุณค่าและเชื่อมั่นในผลแห่งบุญที่มีอยู่จริงจากเรื่องราวในพระไตรปิฎกและเพื่อการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาในประเทศศรีลังกานางวิสาขาและคณะได้น้อมนำปัจจัยไทยธรรมถวายแด่คณะสงฆ์หมู่ใหญ่เพื่อร่วมบุญสร้างอุโบสถกลางน้ำโดยมีสมเด็จพระสังฆราชเป็นประธานตามด้วยคณะเจ้าภาพคณะกัลยาณมิตรจากประเทศไทยและคณะศิษยานุศิษย์จากวัดพระธรรมกายได้พร้อมใจน้อมนำผ้าไตรไทยธรรมและจตุปัจจัยถวายสมทบทุนสร้างอุโบสถกลางน้ำให้สำเร็จในเร็ววันนับเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้อย่างยากยิ่งที่มีสมเด็จพระสังฆราชมาเป็นเนื้อนาบุญอย่างพร้อมเพรียงกันเช่นนี้จากนั้นเป็นพิธีมอบตำแหน่งพุทธศาสนคลีติศรีวิสาขาจัดขึ้นโดยคณะพระสังฆราชสีนิกายและคณะรัฐบาลแห่งศรีลังกาเพื่อแสดงออกถึงความซาบซึ้งต่อความทุ่มเทเสียสละของพุทธบริษัทสี่ที่มุ่งมั่นทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาทั้งในศรีลังกาและนานาชาติโดยครั้งนี้พระมหาเถระจากประเทศเมียนมา2 รูปได้รับการถวายรางวัลอันทรงเกียรติโดยประธานรัฐสภาและรัฐมนตรีกระทรวงพุทธศาสนาแห่งศรีลังกาเป็นผู้แทนถวายทั้งนี้ได้มีอุบาสิกาอีก2 ท่านขึ้นรับตำแหน่งอันทรงเกียรตินี้เช่นกันได้แก่กุณดอนดีนี่อุบาสิกาผู้อุปถัมภ์บำรุงพระพุทธศาสนาจากประเทศเมียนมาพร้อมด้วยกัลยาณมิตรลลิพัฒน์เจนจบตัวแทนศิษยานุศิษย์จากวัดพระธรรมกายผู้สวมชุดมหาลดาปราสาทที่ก้าวตามอย่างนางวิสาขาในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้รุ่งเรืองဒီနေ့ကတော့သာသနာတော်အတွက်မဖြစ်မနေလိုအပ်တဲ့တိမ်တော်ကြီးကိုတွန်ဘောဓမ္မစီကိုအောင်မြင်စွာလှူဒန်းနိုင်ခဲ့တဲ့အတွက်ကြောင့်အရန်ကိုပီတိဖြစ်ရတဲ့ပွဲဖြစ်ပါတယ်။နောက်ကြီးမားတဲ့ကုသိုလ်ပွဲကြီးလည်းပဲဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်တမ္မာဒီဝနမျက်နှာကောင်းတို့ကလည်းပဲကောင်းကြီးနုမောတာရုခေါ်တဲ့အနေနဲ့လည်းပဲမိုးလေးအေးလေးတဲ့မှာအေးစစ်စစ်နဲ့စစ်စစ်ကကနဲ့အောင်မြင်စွာကျင့်ပနိုင်ခဲ့တာအမြဲတမ်းကိုပြောစရာကောင်းပါတယ်။ဒါကြောင့်ဓမ္မဓမ္မစီယိုကိုလည်းပဲအကျဉ်းချင်းခါကမေတ္တာပို့တာပါတယ်ဆက်လက်ပြီးတော့ကဘာနဲ့သာသနာပြုနေပါစေဒီထိုင်းဖွဲ့ကနေပြီးတော့အခမ်းအနားကိုကြီးရအခမ်းအနားနိုင်ငံတော်ခမ်းအနားနဲ့တူလှုပ်ဆောင်သွားတော့ဘုန်းကြီးတွေ့ရပါတယ်ဘာသာသာသနာရေးမှာဒီထိုင်းနိုင်ငံကဗုဒ္ဓဘာသာနဲ့ဆရာတော်အမတ်တန်ကိုမှအားရစရာကောင်းပါတယ်တကယ်သာသနာအားရစရာကောင်းပါတယ်ယခုလိုဘုန်းကြီးတို့ကိုပံ့ပိုးတာလည်းပဲဒီအခုဓမ္မကာယအဖွဲ့ဖြစ်ပါတယ်အမတ်တန်မှအခမ်းအနားတွေအစားလိုလေးသိမရှိအောင်အခမ်းအနားမှာအကုန်လုံးပြည့်စုံလုံနိုင်ဆုံးရှိတယ်လို့ဘုန်းကြီးတို့စိတ်ထဲမှာယုံကြည်မိပါတယ်
การสถาปนาอุโบสถกลางน้ำขึ้นบนผืนแผ่นดินแห่งนี้เป็นทางมาของมหากุศลครั้งยิ่งใหญ่คือบุญประวัติศาสตร์ของนักสร้างบารมีที่ได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจเพื่อสารงานพระพุทธศาสนาให้กว้างไกลอุโบสถกลางน้ำที่กำลังจะถือกำเนิดขึ้นจะเป็นศูนย์รวมใจชาวพุทธในศรีลังกาและนานาชาติให้เป็นดวงเดียวกันดุจดวงตะวันที่มีดวงเดียวเพื่อการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาเผยแผ่พุทธธรรมอันล้ำค่าไปสู่นานาอารยประเทศอย่างยั่งยืนสืบไป